จะเล่นน้ำได้ยังไงคะน้ำมันน่าเล่นที่ไหนอ่ะมันไม่ยอมมันกลัวครับหลบรถด้วยลูกดังไปดังอะไรอ่ะแว่นหนูอ่ะห้ามเลยมึงนี่ใครจะเอาไหวขี้ขาดไปหมดเลยดูมันดิมาผมอุ้มเอง มันขี้ขาดดูดิไปไหนรักคูนมาเอารักคูนเรียกว่าโมเสสฮะที่เราตุ๊กป๊าป๊านี่ป๊าเรียกว่าโมเสสมันไม่เดินมาหาเราดิดูดิหน้าตาน่ารักอ่ะน่ารักตรงไหนมองต้องไกลเนี่ยก็ดูรูปดิดูแค่รูปเหรอเหรอรู้ได้ไงเนี่เนี่ยก็ดูดิโคตรเก่งเลยพ่อหนูอ่านวะไปเดินนี่ก็เรียกว่าโมเสสกัน นี่ลิงอะไรตัวนี้เนี่ยลิงงี่เง่าไม่ใช่กระรอกป้าอ่ะอันนั้นอ่ะนี่ป๊าใช่กระรอกเหรอนี่ก็ลิงมาโมเสสโอ้โหป๊าดูหน้าตาดิน่ารักหน้าตาดิหน้าตามันงี่เง่าว่ะลิงกระรอกลิงอะไรเนี่ยลิงหน้าตางี่เง่าเห็นไหมมันไม่ยอมเอาอะไรเลยเนี่ยลิงอะไรโน่อยู่โน่นเข้าไปทางนู้นไม่ใช่เหรอครับหนูอยากไปดูลิงกระรอกน่าจะทางนี้นะพี่ดูแค่ก่อนนะป๊าเดี๋ยวเข้าไปเถอะนี่ตาย ไม่ใช่มาลาพาสเหมือนคาพิบา มา ร่า ลาพาท่าเหมือนคาพิบาร่าเลยอ่ะโคตรน่าเซ็งเลยอ่ะหน้ามันเซ็งมากเลยลูกไม่ยอมนั่งเลยเหรอไม่ยอมที่หนึ่งเลยอะไรอันนั้นคืออะไรอ่ะไปดูไหนไม่เห็นมันอยู่ไกลนี่อายอยู่นี่ลิงกระรอกอ่ะอายเอามานั่งนี่ใหญ่ๆเขียนให้มันดูไม่เป็นไรมันร้องนี่ปลาไม่ใช่แพะโคตรร้อนเลยไปเลยเดินด้านในลูกเดินด้านในไปก่อนค่ะเดินไปก่อนค่ะเดินไปก่อนค่ะลูกเดินก่อนค่ะเดินมาทางด้านนี้เลยค่ะไม่กัดน้องไม่กัดนะคะเดินมาเลยค่ะลูกค้าเดินเลยค่ะเดินนั่งลงเลยค่ะได้ตั้งกล้องไว้เลยนะคะใครจะเป็นคนให้เอ่ยหนูเองนั่งลงเลยครับเสียวนั่งตั้งกล้องไว้เลยนะน้องมาเร็วไปเร็วนะยื่นมือมาน้องไม่กัดค่ะยื่นมือมาเลยค่ะใส่แมสยื่นมือมาแล้วกำต้องนั่งค่ะนั่งลูกจ๋อนั่งดิลูกไม่ต้องกลัวค่ะถ้ากลัวให้อายนั่งนะอายยื่นมือค่ะยื่นมือแน่นๆนะคะจับแน่นๆเลยมองกล้องเลยค่ะลูกหมดแล้วไวมากไวค่ะน้องมาเร็วไปเร็วพอหมดอาหารจะไปเพราะน้องไม่มีเล็บน้องจะไม่เจ็บนะคะน้องไม่มีเล็บนั่งเนี่ยนั่งก่อนต้องนั่งก่อนลูกขยับมาตรงนี้เลยค่ะจะจับได้ไหมอ่ะไม่ได้ไม่จับให้คนจับเงยนั่งลงแล้วหมดแล้ว
พอหมดแล้ว บอกป๊าป๊าอยู่บนหัวเลย รอหนูบ้างอ่ะ ทำไมไม่อยู่แต่บนหัวลงมา ทำไมไม่กอดหนูเลยอ่ะ แล้วหนูดิ้นน่ะหนูอยู่นิ่งๆดิ ไม่กินก็อะไร ไอดูหัวมาม้าสิ ของคุณยายกลับกล้องไงไม่รู้ เอ้ยเอ้ย ไม่เป็นไรเอ้ยมาแล้ว เอากล้องเข้าไปละ ไม่ต้องแล้วอันเดียวนี่แหละ ถ่ายเห็นไหมอ่ะ เห็นดิ ทำไมไม่ไปไหนเลย จะกลับไปด้วยมั้ย ขาเดินมาทางนี้เลยค่ะโอ้ยมาเลยค่ะ อย่ามาตีกันนะ น่ารัก ถ่ายดิ สักครู่นะคะสักครู่นะคุณพี่เดินด้านในเลยค่ะ เดินด้านในเลย เดินด้านในเลยค่ะ เดินด้านในเลยตั้งกล้องเดินด้านในเลย อยากให้บ้าง เดินไปก่อนค่ะคุณพี่เดินไปก่อนเลยมาเลยค่ะคุณพี่มาเลย เดินออกมาเลยค่ะ ไปค่ะทำไมอ่ะคะ ไหนอยู่ข้างๆนะอยู่นี่อยู่คู่กับแกะแพะอยู่ข้างๆแพะที่ไปใกล้เลยดิ ตอนที่โดนลิงกระรอกนี่ อ่า มันโคตรก็ของหนูอยู่ แต่ไม่เจ็บนะ แค่หนักๆหน่อย อืมมาเร็ว จับต่อไปไปดูไอ้เข้ต่อไปไปให้อาหารไอ้เข้จริงจู้มาเร็วช่วยหนูแป๊บนึงเร็วแต่ตอนนี้หนูร้อนมากแต่โชคดีของมีพัดลมมา เปิดไว้ยังไงเปิดไว้ป่ะเปิดไว้ไหมเปิดแล้วนะ เปิดแล้วฮะเอาไปเราไปดูเค้กกัน อะไรอะแมวคาราคันแมวคาราคัน ขนมันจะทำให้พวกเรา นี่ ปะขนมันจะทำให้คนแพ้แมวไม่แพ้มันฮะ มันจะทำให้คนแพ้แมวไม่แพ้มันฮะ ไม่เห็นหน้าไม่เห็นหน้า มันขี้ใส่หลังป้าเหรอวะ ฮะ มันขี้ใส่หลังปะเนี่ย ไม่มีนะ ไม่มีค่ะเหงื่อนี่คือทางนี้ค่ะ อยู่ที่ไหนอะ ทางรถขึ้นรถลง ที่ไหนเนี่ย ในกรงแค่ อ๋อโอ้โหตัวเบลเริ่มเลยอุ้นนี่ตัวจัมโบ้เลยอ่ะ ย้ายฝั่งนี้เห็นฝั่งนั้นเลย อุ๊ยโทษครับ เอามาดูฝั่งนี้ดิดูให้มา อ้วนปุ๊กเลยอ่ะ อยากไม่ให้อาหารนะ ทางนู้น อยากไม่ให้อาหาร ก็ต้องดูก่อน ไม่มีเยอะเลย นี่เยอะโคตรเยอะเลยอายเนี่ย ลงไปไม่เหลือกระดูกเลยนะอาย อย่างนี้มึงดูไม่ร้องนะอ้ำ ก็ชอบไอ้เข้จริงๆชอบไอ้เข้ มึงไม่ร้องเลยนะไอ้เท่เนี่ยรู้มันมาแล้วนั่นมันเดินแล้วนั่น เอามา ได้ยังอาหาร ยังเลยให้อาหารก่อนโอ้โหป้าจริงๆ ขาด20 โอ้ หมูน่ากลัวหมูอย่าให้เลยมันเยอะลงไปเลยนะ ไม่มันเป็นเชือกให้ได้ ได้2 ชุดได้แล้วมานี่ก่อนนะ อะไรนะ แล้วเฮ้ยมันเยอะอ่ะ
ดูไปแย่งเธอดูมันปีนป่ายมันปีนทับกันอยู่ไหนอ่ะดูมันปีนทับกันจะไปเอาอาหารมันปีนทับกัน ชอบไหมตัวนี้น่าจะเป็นน้ำจืดนะฝั่งนู้นน่าจะเป็นน้ำเค็มป่ะแต่ว่ามันก็เหมือนกันเลยนะ ตรงนี้เป็นตัวเมีย รู้ด้วยเหรอเป็นตัวเมีย เก่งเกิน อันนั้นเป็นตัวผู้ อืมถ้าตรงนั้นก็ได้เหรอ ไม่นั่งลงไป เนี่ยตรงนี้ก็ได้เนี่ยหย่อนตรงนี้เลยเนี่ยมาแล้วโยกออกมาก่อนหนึ่งสิมันพันไว้แล้วไม่ใช่เหรอไม้ไหนอ้ามอุ้นไม้สีอะไรสีน้ำเงินเอาไม้สีแดงมาให้ป้า นี่ฮะไม้สีแดงก็ขอให้นะ อ่ะปล่อยปีปล่อย นั่นไม้แดงเธอต้องเอาออกมาก่อนดิเธอเอาออกมาก่อนสิ เฮ้ยปล่อยมือไม้ก่อน เธอจับนี้ไปอุ้น ขอให้มั่งดินะจับมือด้วย โอ้มันมาแล้วโอ้โห หนูอยากให้มั่งไม่หนูขอให้มั่ง เดี๋ยวรอก่อนอู้ล่วงแล้วคิดถึงเอาใส่กระเป๋าไม่งั้นเดี๋ยวพี่จับด้วย ช่วยจับแบบใช้เต้นเลยอ่ะ นี่หนูจ่ายเท่าไหร่ 100 นี่ครับ ได้2 ชุดไง หันไปที่หายไปไหนกันไป ขอบคุณครับ จำเสื้อไม่ได้ วางตะกร้าวางหมูให้มันลอยๆหน่อยอย่าเพิ่งให้ไว้ใกล้ให้มันขยับตัว โอ้โหมันรออยู่ อันนี้มาให้ป้าถือไป โอ้นี่อ้ำดูนะอ้ำดูนี่มันมาแล้วนี่เห็นไหมโอ้ยเห็นไหมมับเลยลูก อุ้ยคือแบบ เดี๋ยวมันเลอะตัวลูก คือแบบช่วงเนี้ยมันเสียวมาก เสียมากเลยเหรอลูก จับลอยๆหน่อยลูกจับลอยๆหน่อยเด้อยื่นเข้าไปหน่อยเอียงลง เดี๋ยวมันกระโดดไอ้ตัวนี้กระโดดแน่เลยไอ้ตัวนู้นตัวไหนกระโดดโอ้ อีกหน่อยลงอีกหน่อยโอ้เอ้ย ไอ้ตัวนี้กิน เขากินอยู่ตัวเดียวเหรอ ตัวนี้กิน2 อันเลย2 โครงเลยอีกตัวนี้ลงไปแล้วกินแล้วลงแล้วน้ำเห็นไหมลงน้ำเลยกิน ปากมันรั่วเลยอ่ะดูสิที่ตัวนี้อ้าปาก พี่เขาครับ เป็นเรื่องแก อันนี้เป็นน้ำจืดหรือน้ำเค็มอะครับ เกิดค่ะ เค็ม น้ำเค็มมีฝั่งไหนฮะฝั่งนี้เป็นน้ำเค็มเลยฮะ ครับน้ำเค็ม3 บ่อแล้วครับ น้ำเค็ม3 บ่อ อันนี้น้ำจืดเหรอ นี่อันนี้น้ำจืดอันนี้น้ำเค็ม แล้วเนี่ย อันนี้น้ำเค็มน้ำจืดตัวดำปีเลยอ่ะ สวยอ่ะ เห็นป่ะน้ำจืดเนี่ยหัวมันจะใหญ่นะมันจะใหญ่ โอ้เดินอาดมาโคตรหยองเลย หนูอยากให้น้ำจืดอ่ะ น้ำจืดน้ำเค็มให้เหมือนกันนะลูกตังค์ทั้งนั้นเลยลูกเก็บตังค์ดิ ขอโทษ บอกแล้วว่าให้เก็บตังค์อุ้น
อุ้นเขากำลังให้อาหารอยู่นู่นดูเขาให้อาหารเนี่ยนั่นหย่อนแล้วเห็นเปล่านะเขาหย่อนเห็นเปล่าเขาไม่ได้ให้ทีเดียวเห็นเปล่าเขาหย่อนเขาล่อมันเห็นเปล่าเนี่ยเราต้องล่อหน่อยนึงเนี่ยเห็นไหมเขาไม่ได้ให้ทีเดียวต้องล่อมันหน่อยนึงไอ้ก็ล่อเกินนั่นก็ล่อเกินนี่ตัวนี้คุณยายร้อนมากนี่นอนในน้ำเลยนี่ไงมันร้อนไงเห็นไหมตัวเนี้ยเยี่ยมใช่ไหมแต่ขอพักน้ำหนึ่งร้อนมากเพื่อไปค่ะไม่ร้อนเหรอลูกตัวนี้นี่เกี่ยวอ่อยเลยรู้ไหมแต่ก็เห็นนะเธอเห็นใกล้กว่าชาวบ้านเขาด้วยเธอนั่งเนี่ยกำลังกินมันนุ่นๆ เขาล่อ เป่าให้น้องหนูเถอะ โอ้โหดูมันนับเลยเสียงนับอ่ะปั๊บเลยอ่ะ เป่าให้อ้ำมันร้อนอยู่เป่าให้น้องมึง อุตส่าห์เอาอีกอันนึงมาคุณยายบอกอยู่ในรถไม่ได้หยิบมาไม่ทันคิดถึงไอ้อ้ำดูกำลังอุตส่าห์ชาร์จแบตหมดตั้งหลายอัน มันไม่ใช่ตัวต้องถือมาดิ เขาอุตส่าห์รีบพาเด็กๆให้หลดลมแดด ก็อาจจะเก็บของในรถได้ เขาบอกเอาอุ้นเร็วๆรีบพาน้องมาหลบแดดก่อนเก็บของกันนานเลยนะ ไปดู ไม่โฟกันหนูเพิ่งเห็นจระเข้นะมันกัดกันเองด้วยอาบ้ารู้แล้วขวดน้ำแข็งมันจะตัวเรียวๆแต่หัวมันจะเรียวๆแต่ว่าจะน้ำจืดมันจะป้อมๆตอนนี้ขอนั่งพักก่อนไม่ไหวนี่ไงเฮ้ยฟ้าดูนี่พี่ฟ้าดูนี่พี่มันนึกว่าจะมีใครป้อนอาหารไงมันก็เดินมาฟ้าดูนี่ดิร้อนโอ้โหอย่างใหญ่เลยอ่ะใหญ่โคตรอยากรู้ถ้าโทรศัพท์ล่วงไปใครจะเก็บอายอ่ะหายไปแล้วจระเข้กินไปแล้ว โอ้โหหม่าบังมิดเลยลูกจระเข้กินไปแล้วตรงนู้นเป็นฮิปโปเขาเปล่าไปดูฮิปโปกันดีกว่าพี่อุ้นเหนื่อยพี่อุ้นบอกพักแป๊บนึงชอบไหมลูกชอบไหมอุ้นชอบไหมนู่นมันกำลังเดินนู่นลงน้ำแล้วให้อ้ำดูนู่นมันกำลังเดินเขาเดินมาเขาด้วยมีคนให้อาหารเขาก็จะเดินไปยังจุดใช่เนี่ยตัวนี้โอ้โหสุดยอดเลยนี่ไงอาหารเขาอาหารสีเหมือนไก่เลยอาหารเขาอ่ะนี่ตัวนี้ลงไปน่าจะอิ่มกว่าสีเหมือนไก่ป่ะเมื่อกี้จับสีไก่สีโอ้ล่ะไม่โยนหรอกโยนได้ไงแล้วพอฟังเสียงเดิมนึกเอามาให้อาหารใช่ฮะให้ดูตัวเนี้ยตัวไหนเดี๋ยวล่วงโอ้ยใหญ่ล่วงเธอเก็บได้เปล่าเมื่อกี้ไงตัวเริ่มเลยอ่ะใหญ่มากอ่ะนี่เทียบกับอายโอ้นั่นหนูเห็นมันนอนน้ำปากด้วยนะมันก็ต้องอ้าปากมันร้อนไงนะคะนี่เอาเสื้อนี่ดิเสื้อนี่มันไม่นี่ดึงได้นี่ฮะ
มันเดินยังไงมันเดินต้นเทียมเดียวขึ้นมาละขึ้นมาละขึ้นมาละ หลานกำลังเพลินเลยคุณยายมาเลยหลานจะดุ้งโยงเลย เห็นไหมเห็นไหม ตรงนี้มันเหมือนไม่ค่อยมีคนให้อาหารเห็นไหม มันเยอะจัดนะใครนั่นเนาะ โดนตกไปทางฝั่งนู้นไงบ่อนู้นเนี่ยอ้วนทีอุ้ยมาหาแล้วอุ้ยมันมาหาแล้ว นี่มันนึกว่าเขาได้อาหารนี่ไงอุ้ยกัดกันแล้วเนี่ย มันเป็นจุดที่เขาให้อาหารพอดีเลย ไปไอ้อุ่นอะ ก็บอกแล้วไงตรงเนี้ยถ้าให้10 ที่อ่ะก็1,000แล้วอ่ะ จะหมดแล้วเนี่ย เออ นี่อ้ามจัดไปอ้ามใจอุ่นลงไปเนี่ยหมดเลย ตรงช่วงนี้ทำไมมันเย็นกว่าตรงนู้นนะตรงทางนี้ คนเยอะไงใช่ไหมคนเยอะมันก็ร้อนไงไม่แย่น้องลูก ป้าดูตัวนั้นดิดำปีเลย มันดำทุกตัวแหละมันปรับตัวเองไง มันไล่กัดกันมันไล่กันนู้นมันเดินรอเนี่ยมันหิวแล้วเนี่ยแล้วลงลูบลงไปเนี่ยโอ้โหไม่เหลือเลยเรา ตัวขอบนั่นตัวเล็กเหรอ คือมันไซส์นี้หมดแล้วลูกเป็นไซส์เดียวกันเป็นน่าเป็นครอบเดียวกัน ตัวที่มันยกหัวขึ้นจิ้มอยู่บนบกอ่ะ มันร้อนมันจะอ้าปากนั่นแหละ ไอตัวนั้นเล็กสุดเลยนะคะ ที่ดูเดี๋ยวถ้าเราตกไปเนี่ยมันจะวิ่งกันมาไวแค่ไหนนู่นดูว่ายน้ำดิ เอาผ้าออกจากปาก ไวมากเลยเหรอ ปูดเลยอ่ะ สิ่งก็ลืมเอาถุงเปียกมา มันมีอยู่คลิปนึงอ่ะที่ว่ามันพุ่งอ่ะ มันปลา ว่าไง ลูกเหรอฟันข้างเข้า ห้ามปีนรั้วออกห้ามลงไหมอ่ะ ห้ามปีนเขาบอกให้ปีนลงไปได้เลยอาย ห้ามปีนเขาบอกห้ามปีน มันจะคิดว่าอายเหมือนไก่อะลูก จะลืมนะสีหนูเหมือนไก่มากนะวันเนี้ยเหมือนเนื้อไก่ที่ให้เมื่อกี้เลย เสื้อเนี่ย ไปจะเป็นอันนี้เหรอ ใช่ ห้ามทิ้งขยะลงบ่อนี่ ห้ามโยนสิ่งของลงบ่อ เดินไหมล่ะเดินไหม เท้าเขาไม่ใส่ ทั้งหมดนี่ถ้ามาม้าคนเดียวน่าจะอิ่มได้ทั้งบ่อ เพราะว่ามาม้ามีตังค์ไง นี่เหรอคะ ครับ ผู้ปกครองดูแลอย่างใกล้ชิด เหรอคะ ตัวนี้กำลังตั้งท่ามันจะพุ่งมาหาหนูก่อนเดี๋ยวมันอุ้ยเลย ขึ้นนะ ตัวนั้นตั้งท่าจะหาหนู โตต่อเถอะ ผมจะเหินขึ้นมางับหัว ป้า มันทำได้ปะล่ะทำไม่ได้พูดเล่นโอ้ยรอไปด้วยความหิวโหย ป้าดูน้องยุงดิสีขาว คุยกับไอ้เท่แล้วเห็นไม่สะใจขอเดินดีกว่าขำด้วย กัดหนูนะ เฮ้ยมันไปนี่ไร เดี๋ยวเขาดูลูกไปค่ะเราเดินกันก่อน นอนอาบแดด ใช่ ว่ายน้ำอยู่นะคะมันร้อนดูเหงื่อสิไม่สวยเลยถ่ายสวยๆหน่อยดิ เอามาจะใช้ โอ๊ยไม่เดินลงบันไดเดี๋ยวก็ลื่นหรอกตรงนี้ก็ได้ ไม่ได้เลย ใส่จากข้างหลังนี่ไปเดี๋ยวป้าใส่ข้างล่างไปมาก่อนเดินมาลองลื่นไอ้นี่เร็วมาใส่หมวก ดูอีกก่อนต่อ เดี๋ยวก่อนดูนกยุงก่อนใส่หมวกให้น้องก่อนมาสิโอ้นี่ถ่ายคลิปอยู่นะรู้เลยนะว่างองแงอ่ะอย่าแกล้งน้องนะมันไม่กลัวหรอก โอ้ยไม่ต้องมาดูนะไปดูไอ้แค่ไปดูก่อนต่อ แป๊บนึงไงใส่แมสอ่ะไป
ไป รู้ว่ามันโดนจระเข้งับไปแล้วอ่ะ เขาว่าฮิปโปมันดุกว่าจระเข้นะ มันกัดจระเข้ขาดครึ่งได้เลยนะ แต่คงกัดหลายทีแหละ มันลายมากเลยเหรอ เออ มันไม่ใหญ่หรอกคะ นี่ไง ลูกฮิปโป ป๊า นี่ลูกฮิปโป อุ้ย มันร้อนไงลูก มันก็เลยไม่โผล่หัวมาอุ้ยมีร้านข้าวด้วยนะหมาม้าโดนไปเกือบ1,000แล้วเนี่ย หมาม้าไม่ ระวังด้วย ระวังด้วยค่ะ นั่นนกกระจอกเทศอุ่น โอ้ ป๊าม้าหนูขอซื้อไอ้ยินดี นั่นเต่าป่ะนู่นน่ะนะ ไม่ใช่เหรอ เดี๋ยวไปเอา ไปพ่อแล้วหมวยอ้ำไปไหนอยู่ในเป๋าหมวยหาอะไรน้ำอย่างเงี้ยเย็น หนูไม่เชื่อ หนูจะเอาไปซื้อน้ำมันถึงจะให้อาหารอีกไหม หนูจะเอาน้ำชมพูอะ นี่ไงเย็น เนี่ยน้ำซื้อมาแล้ว เย็นทำไมจะไม่ ไป เย็น แล้วเหรอ เออ นู่นมันหิวอ่ะปาก น้ำชมพูอ่ะป๊า น้ำชมพูหมาม้ากินหมดแล้วมั้ง ไม่รู้น้ำชมพูไม่เห็นเลย ไม่เห็นเย็นเลย อุ้มกินไปเถอะ ไม่กิน กินไปแล้วนี่ เจ็บแค่เจ็บ น้ำเนี่ย กินไปเถอะ น้ำนี่จะชื่นใจ เจ็บไม่กิน น้ำนี่จะชื่นใจเดี๋ยวพรุ่งนี้จะไม่ได้อาหารไม่ให้อาหารเลย นู่นรอคนนู้น อันนี้รอแม่หนูอ่ะ คิดไปด้วยนะคะ เอาอะไรฝากหนูไว้ด้วยนะคะ ฝากทำไมล่ะ เราก็มีถือ ไม่รู้ ก็ตั้งแต่ตอนหมูอ่ะ ไอ้นมหมูอ่ะ วางตรงที่ทางเข้าตรงนั้นแหละ อ๋อ แตงให้ฝั่งโน้น แครอทให้ฝั่งนี้ ถ้าหนูจะให้แครอทก่อน อ่ะ นี่ที่คีบ ให้น้อง หรือหนูอยากจะให้เขากินนิ้วก็ได้นะ นี่ไงยืดสิครับอ่ะเสียบเข้าไป เสียบเข้าไป เสียบเข้าไป อุ้นเสียบเข้าไป โอ้โห ดันแครอทเข้าไปนายดันแครอทเข้าไปอย่างเงี้ย ดันแครอทเข้าไป ตัวนี้เหมือนจะดุอ่ะ ไม่ดุหรอกเขารอกินอยู่ ดันเข้าไปเลยเห็นป่ะเนี่ยดันเข้าไป ลึกๆ ลึกๆสิปากเขาเจ็บได้อย่างนั้นอ่ะ นี่มานี่เนี่ย จับอย่างเงี้ย ปล่อยมือ แล้วก็เสียบเข้าอย่างเงี้ยเนี่ย เห็นป่ะ อะไร เดี๋ยวเขาหนีบมือแล้วมั้ง โอเคป๊าป๊านะคะ อ๋อ ตกอ่ะ อย่าอันนี้ ใกล้ๆ ระวังมือลูก พอเอามือออกเอาเลย เก่ง เอาวุ้น
ทำไมมันกินแล้วหนูมันไม่ปล่อยล่ะหนูไปดึงมันทำไมล่ะ มันไม่เอาเข้าไปลึกๆ แล้วปากเขาก็กระแทกไว้เข้าไปลึกๆอายระวังมืออยู่ไกลๆอยู่ไกลๆอีกหน่อยนึงแหละปล่อยมือโยนนี่ก็โยนเข้าไป ดีนิ้วไม่ขาด นี่โยนเข้าไปพออายเดี๋ยวมันหนีบมือหนู ตัวนี้มา เดี๋ยวหนีบมือพี่อุ้นเอาที่คีบให้น้องหน่อย มันกัดกันอ่ะ อายตรงนี้นี่จับห่างๆนะใจเย็นอายรอก่อนอายรอก่อน หมดแล้วไม่เหลือแล้วป๊า เดี๋ยวเขาเดินมาป๊าไปให้ตัวที่แรงล่อมา ตรงนี้แค่นี้พอโอเคไป ให้ตัวที่แรง ไม่ต้องใช้ที่คีบแล้วก็ได้ปะหนูอ่ะ ไม่ต้องใช้ที่คีบแล้วตรงนู้นเอาคืนพี่เข้าไปเดี๋ยว เอาคืนพี่ก็ไปทางนู้น กลับมาอีก ไปเดินร้อนมาก ร้อนจริงๆร้อนไม่ค่อยดีก็ดี ใช่เหรอเหมือนโดนล็อกไว้อะให้มันกินสงสารมันอ่ะหนูให้ ทำไมทำอย่างนี้สิอายมา2 อันคนละ2อายมานี่ โกงอาย อายมานี่ จะให้ตัวหนูจะให้ตัวหนู งั้นอายให้ตัวนี้ก็ได้คุณให้ตัวนู้นก่อนไปอายจัดไป ให้ตัวที่ขาว เออ เฮ้ยป๊าให้ดูก่อนให้ดูเลย ตัวไหน เฮ้ยพูดอะไรอยู่เนี่ย กลัว ครึ่ง ตัวมันหนีบมือนะ นี่ลูกมด เอาเข้าไปอย่าเมื่อกี้อุ้นจ่อนี่ใกล้ๆไม่กลัวป้าอยู่จับด้วยกันจับมือป้าอุ้ยนิ้วหักเลยเดี๋ยวป้าไปล้างมือก่อน หนูก็เหมือนกันไม่ไหวแล้วหิวนะ ก็บอกแล้วนุ่นไปหาม้าเลย ไ